ถ้าเพื่อนรักที่สุดในชีวิตของคุณกลายเป็นกุญซือของฝั่งศัตรูและเขากำลังง้างเกาทันเล็งมาที่หัวใจของคุณเพื่อแย่งชิงบัลลังก์คุณจะทำอย่างไรจะแค้นจนต้องฆ่าให้ตายตกไปตามกันหรือจะเก็บเขาไว้ใช้งานนี่คือจุดเริ่มต้นของยอดผู้นำแห่งยุคที่เกือบตายเพราะเพื่อนสนิทแต่กลับพลิกชะตาโลกด้วยการแกล้งตายโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 3 แกล้งตายชิงบัลลังก์ลูกเกาทันสถานแผ่นดินและกำเนิดฉีหวนกงท่านผู้ฟังครับยุคสมัยแห่งมหากาพย์เลียดก๊กได้ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่แผ่นดินแตกแยกอย่างหนักราชวงศ์โจวอ่อนแอจนเหลือเพียงชื่อบรรดาเจ้าแคว้นต่างๆต่างตั้งตนเป็นใหญ่แข่งขันกันสร้างกองทัพและขยายอาณาเขตในบรรดาแคว้นนับร้อยที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วแผ่นดินตรงง้วนมีแคว้นหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกติดกับท้องทะเลอันกว้างใหญ่มีความมั่งคั่งจากการทำนาเกลือและการประมงนั่นคือแคว้นฉีแต่ความมั่งคั่งก็ไม่ได้ช่วยปกป้องแคว้นฉีให้พ้นจากความเสื่อมทรามจากภายในในรัชสมัยของกษัตริย์นามว่าฉีเซียงกงแคว้นฉีต้องตกอยู่ในยุคเข็นกษัตริย์องค์นี้โหดเหี้ยมไร้คุณธรรมซ้ำยังมีพฤติกรรมผิดจารีตประเพณีอย่างรุนแรงลุ่มหลงในกามารมณ์จนละทิ้งราชการแผ่นดินสร้างความโกรธแค้นให้แก่บรรดาขุนนางและประชาชนจนถึงขีดสุดเมื่อเมฆหมอกแห่งความโกรธแค้นก่อตัวจนหนาทึบพายุเลือดก็ย่อมพัดกระหน่ำในคืนเดือนมืดคืนหนึ่งกองทหารกบฏที่ทนความอายุติธรรมไม่ไหวได้บุกทะลวงเข้าสู่วังหลวงเมืองหลินจือเปลวเพลิงลุกโชนเผาผลาญตำหนักเสียงกรีดร้องและเสียงปะทะดาบดังกึกก้องไปทั่วฉีเซียงกงกษัตริย์ทรราชถูกลอบปลงพระชนสวรรคตจมกองเลือดผู้ก่อการกบฏได้ตั้งหุ่นเชิดขึ้นครองบัลลังก์แทนแคว้นฉีอันยิ่งใหญ่ตกอยู่ในสภาวะสุญญากาศทางอำนาจและจลาจลในชั่วข้ามคืนท่ามกลางความโกลาหลและกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งมีเจ้าชายสองพระองค์ซึ่งเป็นพระอนุชาต่างมารดาของกษัตริย์องค์กรกำลังตกอยู่ในอันตรายสูงสุดพวกเขารู้ดีว่าหากขืนอยู่ในเมืองหลวงต่อไปคมดาบของกบฏจะต้องตามมาบั่นคอพวกเขาเพื่อตัดรากถอนโคนเป็นแน่แท้สองเจ้าชายนี้คือความหวังสุดท้ายของราชวงศ์เจ้าชายองค์โตมีนามว่ากงจือจิวพระองค์เป็นชายหนุ่มรูปงามกิริยามารยาทนุ่มนวลแต่ทว่าขาดความเด็ดขาดในขณะที่เจ้าชายองค์รองนามว่ากงจือเสี่ยวไปหรือที่ต่อมาจะผงาดขึ้นเป็นยอดผู้นำนามฉีหวนกงพระองค์มีนิสัยห้าวหาญเด็ดเดี่ยวเฉลียวฉลาดและอ่านใจคนเก่งมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ในห้วงเวลาแห่งความเป็นความตายทั้งสองเจ้าชายไม่ได้เผชิญชะตากรรมนี้เพียงลำพังข้างกายของพวกเขามียอดขุนนางที่เปรียบเสมือนมันสมองและเกราะกำบังซึ่งชื่อของบุคคลทั้งสองนี้จะถูกจารึกไว้ในฐานะคู่เพื่อนรักที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาลขุนนางคนแรกคือยอดกุนซือผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนามว่ากวนจงหรือที่นักอ่านพงศาวดารชาวไทยมักเรียกขานอย่างคุ้นปากว่ากวนตงกวนจงเป็นผู้ดูแลและเป็นอาจารย์ประจำตัวของกงจือจิวส่วนขุนนางอีกคนหนึ่งคือเพื่อนรักร่วมสาบานของกวนจงนามว่าเป้าซูหยาหรือเปาซกแหยซึ่งรับหน้าที่เป็นอาจารย์ประจำตัวของกงจือเสี่ยวไปในอดีตกวนจงและเป้าซูหยาเป็นเพื่อนรักที่สนิทสนมกันยิ่งกว่าพี่น้องคลานตามกันมาพวกเขาเคยทำธุรกิจร่วมกันเคยออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่เป้าซูหยารู้จักนิสัยและสติปัญญาของกวนจงดีกว่าใครเขามักจะยอมถอยให้กวนจงเสมอเพราะรู้ว่ากวนจงมีความสามารถที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่แต่บัดนี้โชคชะตากำลังเล่นตลกร้ายเมื่อสายลมแห่งการเมืองบีบบังคับให้เพื่อนรักทั้งสองต้องแยกย้ายกันไปคุ้มครองเจ้านายของตนเองกลางดึกคืนนั้นก่อนที่ประตูเมืองหลินจือจะถูกปิดตายกวนจงและเป้าซูหยาได้นัดพบกันอย่างลับๆท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดแผ่นดินฉีลุกเป็นไฟแล้วสหายรักกวนจงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแววตาแฝงด้วยความกังวลกบฏชั่วหมายหัวเจ้าชายทั้งสอง
เราไม่อาจหลบซ่อนอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไป เราต้องแยกย้ายกันพาเจ้านายหนีไปลี้ภัยต่างแคว้นเพื่อรอคอยโอกาสกลับมากอบกู้บัลลังก์เป้าสุหยาพยักหน้าเห็นด้วยข้าจะพากงจือเสี่ยวไปหนีไปที่แคว้นจุ้ยแคว้นจุ้ยอยู่ไม่ไกลจากฉีมากนักและมารดาของกงจือเสี่ยวไปก็เป็นองค์หญิงจากที่นั่นเจ้าแคว้นจุ้ยย่อมให้ความคุ้มครองพวกเราอย่างแน่นอนแล้วเจ้าเล่ากวนจงเจ้าจะพากงจือจิวไปที่ใดกวนจงทอดสายตามองไปทางทิศตะวันตกข้าจะมุ่งหน้าสู่แคว้นหลู่แคว้นหลู่เป็นแคว้นมหาอำนาจที่มีกองทัพเกรียงไกรมารดาของกงจือจิวก็เป็นเชื้อพระวงศ์ของแคว้นหลู่หากเราได้รับการสนับสนุนจากกองทัพหลู่การจะยกทัพกลับมาทวงคืนบัลลังก์ก็ไม่ใช่เรื่องยากสองเพื่อนรักสบตากันเนิ่นนานพวกเขารู้ดีว่าการแยกทางกันครั้งนี้ไม่ใช่แค่การหนีเอาชีวิตรอดแต่มันคือการเดิมพันด้วยชีวิตเจ้านายของใครได้ขึ้นครองแคว้นฉีอีกฝ่ายย่อมต้องตกเป็นผู้พ่ายแพ้ในเกมการเมืองที่ไร้ความปราณีรักษาตัวด้วยกวนจงหวังว่าฟ้าจะปราณีให้เราได้กลับมาพบกันอีกเป้าสุหยาประสานมือคำนับเพื่อนรักเจ้าก็เช่นกันเป้าสุหยาหากวันใดที่ดาบของเราต้องชี้หน้ากันข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ถือสากวนจงตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยวคืนนั้นรถม้า2 คันควบตะบึงออกจากเมืองหลวงหลินจือแยกไปคนละทิศทางกวนจงพากงจือจิวฝ่าความมืดมุ่งหน้าสู่ความยิ่งใหญ่ของแคว้นหลู่ในขณะที่เป้าสุหยาพากงจือเสี่ยวไปบุกป่าฝ่าดงมุ่งหน้าสู่ความปลอดภัยของแคว้นจุ้ยการเดินทางลี้ภัยดำเนินไปอย่างแสนสาหัสพวกเขาต้องรอนแรมกลางป่ากินนอนกลางดินทนความหนาวเหน็บและหลบซ่อนจากสายตาของผู้คนกงจือเสี่ยวไปผู้เคยใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในวังหลวงบัดนี้ต้องดื่มน้ำจากลำธารกัดฟันข่มความเหนื่อยล้าแต่แววตาของเจ้าชายหนุ่มผู้นี้กลับไม่เคยดับแสงแห่งความมุ่งมั่นพระองค์เฝ้ามองดวงดาวบนท้องฟ้าแอบตั้งปณิธานในใจว่าวันหนึ่งจะต้องกลับไปทวงคืนแผ่นดินที่ถูกพรากไปให้จงได้เวลาผ่านไปหลายเดือน2 เจ้าชายได้ปักหลักลี้ภัยอยู่นอกแคว้นอย่างปลอดภัยโดยมี2 กุนซือคอยสืบข่าวคราวจากเมืองหลวงฉีอยู่ตลอดเวลาพวกเขากำลังรอคอยให้กลุ่มกบฏในเมืองหลวงแตกคอกันเองรอคอยวันที่บัลลังก์แห่งแคว้นฉีจะว่างลงอีกครั้งแล้ววันนั้นก็มาถึงเร็วกว่าที่ใครคาดคิดเมื่อพายุลูกใหม่กำลังจะพัดกระหน่ำทำให้พี่น้องสายเลือดเดียวกันและกุนซือเพื่อนรักต้องก้าวเข้าสู่สนามรบแห่งการแย่งชิงบัลลังก์ที่ต้องแลกด้วยเลือดและกลยุทธ์ที่สถานแผ่นดินท่านผู้ฟังครับกงล้อแห่งโชคชะตาของแคว้นฉีไม่ได้หยุดนิ่งอยู่เพียงแค่การลอบปลงพระชนกษัตริย์ทรราชกลุ่มกบฏที่ตั้งหุ่นเชิดขึ้นมาครองบัลลังก์นั้นไร้ซึ่งรากฐานและความชอบธรรมในการปกครองเพียงไม่นานความแตกแยกก็เกิดขึ้นภายในกลุ่มผู้ก่อการบรรดาขุนนางเก่าแก่และแม่ทัพในกองที่ยังคงภักดีต่อราชวงศ์เดิมจึงฉวยโอกาสนี้ลุกขึ้นสู้และกวาดล้างกบฏจนราบคาบแคว้นฉีกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งแต่ทว่าบัลลังก์มังกรแห่งเมืองหลวงหลินจือกลับถูกทิ้งไว้ให้ว่างเปล่านี่คือช่วงเวลาสุญญากาศทางอำนาจที่อันตรายที่สุดเหล่าขุนนางแคว้นฉีต่างรู้ดีว่าแผ่นดินไม่อาจไร้ประมุขได้แม้แต่วันเดียวพวกเขาจึงรีบส่งม้าเร็วพร้อมราชสารลับแยกย้ายกันควบตะบึงออกไป2 เส้นทางหนึ่งมุ่งหน้าสู่แคว้นหลู่เพื่อเชิญกงจือจิวเจ้าชายองค์โตกลับมาครองราชย์และอีกเส้นทางหนึ่งมุ่งหน้าสู่แคว้นจุ้ยเพื่ออัญเชิญกงจือเสี่ยวไปเจ้าชายองค์รองกฎกติกาของมหาศึกชิงบัลลังก์ครั้งนี้เรียบง่ายแต่โหดเหี้ยมที่สุดนั่นคือใครก้าวเท้าเข้าประตูเมืองหลินจือได้ก่อนผู้นั้นคือเจ้าแคว้นส่วนคนที่มาถึงทีหลังจะถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ท้าชิงอำนาจหรือกลายเป็นกบฏแผ่นดินไปในทันทีเมื่อข่าวสารส่งไปถึงแคว้นหลู่เจ้าแคว้นหลู่ทรงสมนัสยิ่งนักพระองค์มองเห็นโอกาสทองที่จะได้เป็นผู้สร้างกษัตริย์ให้กับแคว้นฉีซึ่งเป็นแคว้นมหาอำนาจเพื่อนบ้านหากกงจือจิวได้ขึ้นเป็นประมุข
แคว้นหลู่ย่อมได้ผลประโยชน์มหาศาลเจ้าแคว้นหลู่จึงมีรับสั่งให้จัดเตรียมกองทัพที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมีทหารราบทหารม้ารถม้าศึกและขบวนธงทิวที่วิจิตรการตาเพื่อคอยคุ้มกันและส่งเสด็จกงจื่อจิวกลับไปทูลบัลลังก์อย่างสมเกียรติกงจื่อจิวทอดพระเนตรเห็นกองทัพอันยิ่งใหญ่ก็ส่งแย้มพระสวนด้วยความย่ามใจพระองค์ประทับบนรถม้าคันงามเดินทางด้วยความเร็วระดับปกติแวะพักตามหัวเมืองต่างๆราวกับเป็นผู้ชนะที่ได้ครอบครองบัลลังก์เรียบร้อยแล้วแต่ทว่าท่ามกลางบรรยากาศเฉลิมฉลองกวนจงยอดกุนซือคู่บารมีของกงจื่อจิวกลับมีสีหน้าเคร่งเครียดจนคิ้วขมวดเข้าหากันเป็นปมเขากางแผนที่ทำจากหนังสัตว์ออกดูบนหลังม้าสลับกับมองการเคลื่อนทัพที่เชื่องช้าของกองทัพหลู่ก่อนจะควบม้าเข้าไปเทียบเคียงรถม้าของเจ้านายนายท่านกวนจงประสานมือน้ำเสียงร้อนรนเราเดินทางล่าช้าเกินไปแล้วการอวดบารมีด้วยขบวนทัพที่ใหญ่โตเช่นนี้ทำให้การเคลื่อนพลเป็นไปอย่างยากลำบากหากเรายังคงหยุดพักทุกๆ10 ลี้เช่นนี้เกรงว่าบัลลังก์แห่งแคว้นฉีจะหลุดลอยไปอยู่ในมือของผู้อื่นเป็นแน่กงจื่อจิวหัวเราะเบาๆโบกพระหัตถ์อย่างไม่ใส่ใจท่านกุนซือกังวลเกินไปแล้วเรามีกองทัพหลู่ที่เกรียงไกรนับหมื่นนายคอยคุ้มกันใครหน้าไหนจะกล้าขวางทางเราอีกอย่างข้าเป็นพี่ชายคนโตตำแหน่งกษัตริย์ย่อมต้องเป็นของข้าตามกฎมนเทียนบานในท่านลืมไปแล้วหรือว่าคู่แข่งของท่านคือใครกวนจงตอบกลับด้วยน้ำเสียงจริงจังกงจื่อเสี่ยวไปเป็นคนเด็ดเดี่ยวและทะเยอทะยานซ้ำยังมีเป้าซูหยาสหายรักของข้าเป็นกุนซือเป้าซูหยาเป็นคนปราดเปรื่องเขาย่อมรู้ดีว่าการชิงบัลลังก์ครั้งนี้คือการแข่งความเร็วไม่ใช่การแข่งบารมียิ่งไปกว่านั้นแคว้นจี้ที่พวกเขาพักพิงอยู่ก็มีระยะทางใกล้กับเมืองหลวงหลินจือมากกว่าแคว้นหลู่ของเราเสียอีกหากพวกเขาจัดทัพเบาและเดินทางหามรุ่งหามค่ำพวกเขาย่อมไปถึงก่อนเราอย่างแน่นอนกงจื่อจิวเริ่มมีสีหน้าลังเลแต่กองทัพนับหมื่นก็เคลื่อนตัวช้าเกินกว่าจะเร่งความเร็วได้ดังใจนึกกวนจงรู้ดีว่าไม่อาจฝากความหวังไว้กับขบวนเสด็จที่อุ้ยอ้ายนี้ได้อีกต่อไปเขาจึงตัดสินใจใช้แผนการที่บ้าระห่ำที่สุดในชีวิตหากนายท่านไม่อาจเร่งทัพได้ข้าน้อยขออาสานำทหารม้าหน่วยกล้าตาย30 นายล่วงหน้าไปดักซุ่มที่ชายแดนแคว้นฉีเพื่อสกัดกั้นขบวนของกงจื่อเสี่ยวไปไว้ให้จงได้ข้าน้อยจะทำทุกวิถีทางเพื่อถ่วงเวลาให้นายท่านเข้าเมืองหลินจือเป็นคนแรกแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามกงจื่อจิอนุญาตตามคำขอกวนจงไม่รอช้าเขาคัดเลือกทหารม้าที่ฝีมือดีที่สุดควบตะบึงออกจากขบวนทัพหลักมุ่งหน้าตักข้ามหุบเขาและป่าลึกแข่งกับเวลาที่ไหลผ่านไปทุกวินาทีตัดภาพมาที่อีกฝากฝั่งหนึ่งของแผ่นดินณแคว้นจุยทุกอย่างเป็นไปตามที่กวนจงคาดการไว้ไม่มีผิดเพี้ยนทันทีที่เป้าซูหยาได้รับข่าวราชสารลับเขาไม่รอให้เจ้าแคว้นจุยจัดเตรียมกองทัพเกียรติยศใดๆทั้งสิ้นเป้าซูหยารีบเข้าเฝ้ากงจิงเสี่ยวไปและเสนอแผนการปลดแอกแผ่นดินด้วยความรวดเร็วปานสายฟ้าแลบนายท่านทิ้งสัมภาระทุกอย่างไว้ที่นี่นำไปแค่เสบียงแห้งม้าฝีเท้าดีและทหารคุ้มกันเพียงไม่กี่สิบคนก็พอเราต้องเดินทางตัวเบาที่สุดควบม้าทั้งวันทั้งคืนห้ามหยุดพักเด็ดขาดจนกว่าจะเห็นกำแพงเมืองหลินจือบัลลังก์นี้จะเป็นของผู้ที่กระหายมันมากที่สุดเท่านั้นกงจือเสี่ยวไปผู้มีสัญชาตญาณของนักล่ามองเห็นภาพเดียวกันกับกุนซือของตนพระองค์เปลี่ยนชุดฉลองพระองค์เป็นชุดทหารทะมัดทะแมงคว้ากระบี่คู่กายก้าวขึ้นหลังม้าและสั่งเคลื่อนขบวนทันทีขบวนของกงจือเสี่ยวไปและเป้าซูหยาเปรียบเสมือนลูกธนูที่หลุดจากแล่งพวกเขาควบม้าฝ่าสายลมแสงแดดและความมืดมิดทหารหลายคนเหนื่อยล้าจนแทบพลัดตกจากหลังม้าแต่เมื่อเห็นผู้นำอย่างกงจือเสี่ยวไปกัดฟันทนไม่ปริปากบ่นแม้แต่คำเดียวพวกเขาก็มีฮึดสู้ควบม้าตามเจ้านายไปอย่างไม่คิดชีวิตการแข่งขันแห่งโชคชะตาได้เริ่มขึ้นแล้ว
ฝ่ายหนึ่งคือเจ้าชายองค์โตผู้มีกองทัพมหาศาลหนุนหลังแต่เดินทางเชื่องช้าดุจพญาเต่าอีกฝ่ายหนึ่งคือเจ้าชายองค์รองผู้มีเพียงทหารหยิบมือแต่เคลื่อนไหวรวดเร็วดุจพยัคฆ์ติดปีกและตรงกลางระหว่างเส้นทางนั้นคือกวนจงยอดกุนซือผู้กำลังควบม้าฝ่าความตายไปพร้อมกับคันเกาทันและลูกธนูที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาลท่านผู้ฟังครับเส้นทางสู่บัลลังก์ไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบแต่มันมักจะถูกปูด้วยเลือดและหยาดน้ำตาเสมอกวนจงยอดกุนซือแห่งแคว้นฉีนำกองทหารม้าหน่วยกล้าตาย30นายควบตะบึงลัดเลาะไปตามเส้นทางทุรกันดารร่นระยะทางจนมาถึงช่องเขาแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเส้นทางบังคับช่องแคบนี้เป็นด่านสำคัญที่ขบวนของกงจื่อเสี่ยวไปจะต้องใช้เป็นทางผ่านเพื่อเข้าสู่ชายแดนแคว้นฉีอย่างแน่นอนกวนจงประเมินชัยภูมิแล้วจึงสั่งให้ทหารทั้งหมดลงจากหลังม้านำม้าไปผูกซ่อนไว้ในป่าลึกส่วนตัวเขากับทหารธนูฝีมือดีแอบซุ่มซ่อนตัวอยู่หลังโขดหินและพุ่มไม้รกทึบบนเนินเขาเหนือช่องแคบบรรยากาศรอบกายเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของตนเองแต่มันคือความเงียบที่ซ่อนมัจจุราชเอาไว้พร้อมที่จะเด็ดหัวผู้สัญจรผ่านเวลาล่วงเลยไปจนกระทั่งดวงตะวันเริ่มคล้อยต่ำลงเสียงฝีเท้าม้าก็ดังแว่วมาแต่ไกลฝุ่นดินสีเหลืองลอยคลุ้งขึ้นเหนือยอดไม้กวนจงเพ่งสายตามองทะลุช่องว่างของกิ่งไม้ลงไปเบื้องล่างสิ่งที่เขาเห็นคือกระบวนทหารม้าขนาดเล็กที่กำลังควบตะบึงมาด้วยความเร็วสูงสุดราวกับพายุไม่มีการหยุดพักไม่มีการตั้งค่ายและที่หัวขบวนนั้นคือบุรุษหนุ่มผู้มีใบหน้าเด็ดเดี่ยวกงจื่อเสี่ยวไปและผู้ที่ควบม้าตีคู่กันมาอย่างใกล้ชิดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเป้าซูหยาสหายรักร่วมสาบานของเขานั่นเองมือของกวนจงที่เอื้อมไปหยิบคันเกาทันถึงกับสั่นสะท้านเล็กน้อยในใจของยอดกุนซือผู้นี้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงหากเขายิงธนูดอกนี้ออกไปมันไม่ใช่แค่การปลิดชีพเจ้าชายแห่งแคว้นฉีแต่มันหมายถึงการทำลายความฝันและอาจรวมถึงชีวิตของเป้าซูหยาเพื่อนรักที่เขาไว้ใจที่สุดในโลกด้วยมิตรภาพที่ร่วมสร้างกันมาตั้งแต่ยังเป็นเพียงพ่อค้าเร่ร่อนบัดนี้ถูกอำนาจการเมืองบังคับให้ต้องหันคมดาบเข้าหากันแต่ในเมื่อเลือกนายแล้วความภักดีต่อหน้าที่ย่อมต้องอยู่เหนือมิตรภาพส่วนตัวกวนจงสูดลมหายใจเข้าลึกๆข่มความรู้สึกทั้งหมดไว้ในก้นบึ้งของหัวใจแววตาแปรเปลี่ยนเป็นความเย็นชาและเด็ดขาดเขาง้างสายเกาทันจนสุดล้าเล็งศูนย์เล็งไปที่ตำแหน่งหัวใจของกงจื่อเสี่ยวไปเบื้องล่างวินาทีที่ขบวนม้าควบเข้ามาอยู่ในระยะสังหารกวนจงก็ปล่อยสายเกาทันลูกศรเหล็กพุ่งแหวกอากาศด้วยความเร็วและแรงมหาศาลเสียงแหวกอากาศดังแหวกความเงียบของช่องเขาพุ่งตรงเข้าใส่หน้าอกของกงจื่อเสี่ยวไปอย่างแม่นยำราวกับจับวางกงจื่อเสี่ยวไปที่กำลังจดจ่อกับการควบม้าไม่ทันได้ระวังตัวลูกเกาทันพุ่งกระแทกเข้าที่กลางอกอย่างจังจนเกิดเสียงดังสนั่นแต่ทว่าสวรรค์ยังไม่ต้องการตัวยอดผู้นำแห่งยุคผู้นี้ลูกศรที่ควรจะเจาะทะลุขั้วหัวใจกลับพุ่งไปชนเข้ากับหัวเข็มขัดโลหะที่รัดประคตเอวของพระองค์อย่างพอดิบพอดีแรงกระแทกจากลูกธนูนั้นมหาศาลจนทำให้กงจื่อเสี่ยวไปจุกจนแทบสิ้นสติแต่ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเองสติปัญญาและสัญชาตญาณเอาตัวรอดอันล้ำเลิศของพระองค์ก็ทำงานอย่างฉับพลันพระองค์รู้ดีว่าหากตนเองแค่บาดเจ็บและยังคงนั่งอยู่บนหลังม้ามือสังหารที่ซุ่มอยู่บนเขาจะต้องระดมหาธนูยิงซ้ำลงมาจนกว่าพระองค์จะกลายเป็นศพอย่างแน่นอนกงจื่อเสี่ยวไปจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดพระองค์ฟื้นทนความเจ็บปวดกัดริมฝีปากและลิ้นของตนเองอย่างแรงจนเลือดสดๆทะลักออกมาเต็มปากจากนั้นก็แงนหน้าขึ้นฟ้าร้องตะโกนเสียงหลงด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสปล่อยมือจากสายบังเหียนและทิ้งร่างร่วงหล่นจากหลังม้ากลิ้งตกลงไปนอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่กับพื้นดินอย่างไร้สติ
เป้าสุหยาเห็นเจ้านายถูกยิงร่วงตกจากม้าก็ตกใจจนหน้าซีดเผือดเขารีบกระโดดลงจากหลังม้าพุ่งตัวเข้าไปประคองร่างของกงจือเสี่ยวไปด้วยมือที่สั่นเทานายท่านนายท่านเป้าสุหยาร้องเรียกเสียงหลงน้ำตาแห่งความรวดร้าวล้นแต่เมื่อเขาก้มหน้าลงไปใกล้ๆร่างที่เปื้อนเลือดนั้นเขากลับสังเกตเห็นลูกเกาทันที่ตกอยู่ข้างๆพร้อมกับรอยบุบยุบตัวของหัวเข็มขัดโลหะและที่สำคัญที่สุดดวงตาของกงจือเสี่ยวไปที่แซงหลับตาสนิทกลับแอบรีขึ้นมาเล็กน้อยพร้อมกับขยิบตาให้เขา1 ครั้งเป้าสุหยาเป็นยอดกุนซือที่ชาญฉลาดเขาเข้าใจสถานการณ์และแผนลวงโลกของเจ้านายในเสี้ยววินาทีเขาจึงรับบทบาทนักแสดงสมทบที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์เป้าสุหยาโอบกอดร่างของกงจือเสี่ยวไปร้องไห้ฟูมฟายคร่ำครวญเสียงดังลั่นช่องเขาสวรรค์สวรรค์ช่างโหดร้ายในท่านของข้าถูกลอบสังหารสิ้นพระชนแล้วทหารรีบเอาผ้าคลุมร่างในท่านไว้ถอยทัพเราต้องนำพระศพกลับไปแคว้นจุ้ยเดี๋ยวนี้ภาพความโศกเศร้าและการแซงทำเป็นตายนั้นแนบเนียนจนไร้ทิฏฐิกวนจงที่ซุ่มมองอยู่บนยอดเขาเห็นกงจือเสี่ยวไปกระอักเลือดร่วงจากม้าและเห็นอาการร้องไห้แทบขาดใจของเป้าสุหยาเขาก็หลงเชื่ออย่างสนิทใจว่าลูกเกาทันของตนได้ปลิดชีพคู่แข่งคนสำคัญลงแล้วความรู้สึกโล่งอกผสมผสานกับความรู้สึกผิดที่ทำลายเจ้านายของเพื่อนรักทำให้กวนจงถอนหายใจยาวเขาสั่งให้ทหารหน่วยกล้าตายเก็บอาวุธและล่าถอยออกจากพื้นที่อย่างเงียบเชียบเพื่อเร่งนำข่าวดีที่สุดนี้กลับไปรายงานให้กงจือจิวทราบเมื่อกวนจงควบม้ากลับมาถึงขบวนทัพของกงจือจิวเขาคุกเข่าลงเบื้องหน้าเจ้านายและประกาศข่าวชัยชนะในท่านภารกิจลุล่วงแล้วพะยะค่ะข้าน้อยได้สังหารกงจือเสี่ยวไปด้วยเกาทันของข้าน้อยเองบัดนี้คู่แข่งแย่งชิงบัลลังก์ของท่านได้สิ้นชีพลงแล้วแคว้นฉีเป็นของท่านอย่างสมบูรณ์แบบแผ่นดินนี้ไม่มีผู้ใดกล้าขัดขวางการขึ้นครองราชย์ของท่านอีกต่อไปกงจือจิวได้ยินดังนั้นก็หัวเราะลั่นด้วยความปิติยินดีอย่างเหลือล้นพระองค์สั่งให้ทหารนำสุราชั้นเลิศออกมาประทานให้กวนจงและเหล่าแม่ทัพนายกองทำได้ดีมากท่านกุนซือในเมื่อเจ้าน้องชายทะเยอทะยานนั่งตายไปแล้วเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนเดินทัพให้เหนื่อยยากอีกต่อไปสั่งการลงไปให้กองทัพทั้งหมดลดความเร็วลงเราจะค่อยๆเดินทัพกลับเมืองหลินจือแวะพักผ่อนตามหัวเมืองต่างๆให้ชาวบ้านได้ออกมายนต์โฉมกษัตริย์องค์ใหม่ของพวกเขาอย่างเต็มตาขบวนทัพมหาศาลของแคว้นหลู่จึงปรับขบวนให้ช้าลงกว่าเดิมราวกับเป็นขบวนแห่ท่องเที่ยวมากกว่าขบวนทัพที่กำลังจะไปยึดครองแผ่นดินพวกเขาดื่มสุราร่ายรำและเฉลิมฉลองชัยชนะที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงโดยหารู้ไม่ว่าในขณะที่พวกเขากำลังเมามายและชะล่าใจศพที่พวกเขาคิดว่าตายไปแล้วกำลังลุกขึ้นมาปัดฝุ่นเปลี่ยนเสื้อผ้าและควบม้าทะยานมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงหลินจือด้วยความเร็วกว่าเดิมเป็นทวีคูณท่านผู้ฟังครับในขณะที่กองทัพของแคว้นหลู่กำลังเฉลิมฉลองชัยชนะที่ว่างเปล่าร่ายรำและดื่มสุรากันอย่างสำราญใจกงจือเสี่ยวผูผู้ซึ่งทุกคนคิดว่ากลายเป็นศพไปแล้วกลับกำลังควบม้าฝ่าความมืดมิดหามรุ่งหามค่ำชายหนุ่มกัดฟันข่มความเจ็บปวดจากรอยช้ำที่หน้าอกหยาดเหงื่อผสมกับคราบเลือดจำแรงที่ยังเปรอะเปื้อนเสื้อผ้าแต่แววตาของเขากลับลุกโชนไปด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่นที่แรงกล้ายิ่งกว่าเดิมเป้าซูหยาสหายและกุนซือคู่ใจควบม้าขนาบข้างไม่ห่างทั้งสองผลัดกันเปลี่ยนม้าแต่ไม่ยอมหยุดพักแม้แต่จะจิบน้ำการแกล้งตายคือไพ่ใบสุดท้ายที่พวกเขาใช้ซื้อเวลาและมันก็สำฤทธิ์ผลอย่างงดงามพวกเขาทิ้งห่างขบวนทัพของกงจือจิวไปไกลลิบและแล้วในรุ่งอรุณของวันที่ท้องฟ้าเปิดโล่ง
แสงตะวันสีทองสาดส่องกระทบกำแพงเมืองอันสูงตระหง่านเมืองหลวงหลินจือแห่งแคว้นฉีก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้ากงจือเสี่ยวไปและเป้าสุหยาควบม้าเข้าไปหยุดอยู่ที่หน้าประตูเมืองใหญ่บรรดาทหารยามบนกำแพงเมืองต่างพากันง้างหน้าไม้และเล็งหอกลงมาเตรียมพร้อมรบทว่าเมื่อกงจือเสี่ยวไปเปิดหมวกเกราะออกเผยให้เห็นใบหน้าที่เบ็ดเดี่ยวและสง่างามของสายเลือดแห่งขัตติยะทหารยามต่างก็ชะงักงันข้าคือกงจือเสี่ยวไปสายเลือดแห่งแคว้นฉีเสียงตวาดดังก้องกังวานราวกับราชสีห์คำรามเปิดประตูเมืองเดี๋ยวนี้แผ่นดินนี้ไม่อาจไร้ประมุขข้ากลับมาเพื่อทวงคืนความสงบสุขให้แก่พวกเจ้าข่าวการมาถึงของกงจือเสี่ยวไปแพร่สะพัดเข้าไปในราชสำนักอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบบรรดาขุนนางชั้นผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้นำตระกูลเก่าและตระกูลกัวซึ่งเป็นสองตระกูลที่มีอิทธิพลสูงสุดในแคว้นฉีต่างก็กำลังปวดหัวกับสภาวะสุญญากาศทางอำนาจเมื่อทราบว่าเจ้าชายองค์รองซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องความเด็ดขาดและเฉลียวฉลาดเสด็จมาถึงหน้าประตูเมืองเป็นคนแรกพวกเขาจึงไม่รอช้ารีบสั่งให้เปิดประตูเมืองต้อนรับทันทีกฎกติกาที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้ายังคงศักดิ์สิทธิ์ใครถึงก่อนผู้นั้นคือผู้ชนะไม่มีการรอกงจือจิวไม่มีการรอฟังข่าวจากทัพแคว้นหลู่บรรดาขุนนางและแม่ทัพในกองต่างคุกเข่าถวายบังคมกงจือเสี่ยวไปตั้งแต่ก้าวแรกที่พระองค์เหยียบย่างเข้าสู่ท้องพระโรงพิธีราชาภิเษกถูกจัดขึ้นอย่างเร่งด่วนมงกุฎแห่งเจ้าแคว้นถูกสวมลงบนศีรษะของบุรุษผู้รอดตายจากลูกเก่าทันและในวินาทีนั้นเองกงจือเสี่ยวไปได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นประมุขแห่งแคว้นฉีทรงพระนามว่าฉีหวนกงพระนามที่จะกลายเป็นตำนานแห่งความยิ่งใหญ่และจะก้าวขึ้นเป็นเจ้าธิราชองค์แรกแห่งยุคชุนชิวเวลาผ่านไปหลายวันกองทัพของแคว้นหลู่ที่นำโดยกงจือจิวและกวนจงเพิ่งจะเคลื่อนขบวนมาถึงชานเมืองหลินจือทหารแคว้นหลู่เดินทัพกันอย่างเกียจคร้านไร้ระเบียบกงจือจิวสวมชุดฉลองพระองค์เต็มยศประทับบนรถม้าด้วยรอยยิ้มกว้างเตรียมพร้อมที่จะรับเสียงโห่ร้องสรรเสริญจากประชาชนแคว้นฉีแต่ทว่าภาพที่ปรากฏเบื้องหน้ากลับทำให้รอยยิ้มของพระองค์แข็งค้างประตูเมืองหลินจือถูกปิดตายสนิทกำแพงเมืองเต็มไปด้วยทหารยามที่สวมชุดเกราะเต็มยศหน้าไม้ทุกกระบอกเล็งตรงมาที่กองทัพหลู่และที่สำคัญที่สุดธงมังกรประจำตัวกษัตริย์องค์ใหม่ที่โบกสะบัดอยู่บนยอดหอคอยไม่ใช่ธงของกงจือจิวแต่เป็นธงที่มีตราสัญลักษณ์ของฉีหวนกงกวนจงซึ่งควบม้านำหน้าขบวนถึงกับเบิกตากว้างสมองอันชาญฉลาดของเขาประมวลผลอย่างรวดเร็วภาพลูกเก่าทันที่กระทบหน้าอกภาพการกระอักเลือดและภาพการร้องไห้คร่ำครวญของเป้าสุหยาเมื่อหลายวันก่อนผุดขึ้นมาในหัวราวกับจิ๊กซอว์ที่ต่อกันจนสมบูรณ์บัดซบข้าถูกหลอกกวนจงสะบัดออกมาด้วยความเจ็บใจอย่างที่สุดมือทั้งสองข้างกำสายบังเหียนแน่นจนข้อขาวฉีหวนกงไม่ได้ตายเขาแกล้งตายเพื่อลวงข้าเป้าสุหยาสหายรักเจ้าใช้แผนตลบหลังข้าได้อย่างเจ็บแสบยิ่งนักกงจือจิวหน้าซีดเผือดราวกับกระดาษรีบหันไปตะโกนถามกุนซือของตนกวนจงนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเหตุใดประตูเมืองจึงปิดและธงนั่นมันหมายความว่าอย่างไรเจ้าบอกข้าเองไม่ใช่หรือว่าเจ้าน้องชายนั่นตายไปแล้วยังไม่ทันที่กวนจงจะได้ตอบคำถามเสียงแตรสังก็ดังกังวานขึ้นจากบนกำแพงเมืองแม่ทัพรักษาเมืองของแคว้นฉีก้าวออกมาที่ระเบียงหอคอยพร้อมกับตะโกนประกาศก้องด้วยน้ำเสียงที่ทรงพลังหยุดอยู่ตรงนั้นกองทัพแคว้นหลู่บัดนี้แคว้นฉีของเรามีประมุขแล้วท่านฉีหวนกงได้เสด็จกลับมาทวงคืนบัลลังก์อย่างชอบธรรมขอให้กงจือจิวและกองทัพต่างแดนล่าถอยกลับไปเสียแต่โดยดีหากพวกเจ้าก้าวล่วงเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียวเราจะถือว่านี่คือการประกาศสงครามรุกรานแคว้นฉีและพวกเจ้าจะต้องเจอกับลูกธนูนับหมื่นดอกที่เตรียมต้อนรับพวกเจ้าอยู่สายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงกลางใจของกงจือจิวพ
ระองค์ผู้ซึ่งคิดว่าตนเองคือกษัตริย์บัดนี้กลับกลายเป็นเพียงผู้บุกรุกและผู้ท้าชิงที่พ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์แบบ กองทัพหลู่ที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรบัดนี้ตกอยู่ในวงล้อมของความอัปยศและสับสนชัยชนะที่เคยอยู่แค่เอื้อมกลับถูกช่วมชิงไปต่อหน้าต่อตาด้วยลูกเล่นละครตกตาของคนตายและความเฉียบขาดในการคว้าโอกาสของฉีหวนกงกวนจงยอดกุนซือผู้ไม่เคยพ่ายแพ้บัดนี้ต้องก้มหน้ารับความปราชัยอย่างหมดรูปเขาประเมินความทะเยอทะยานและสติปัญญาของคู่แข่งต่ำเกินไปแต่เกมการเมืองและการทหารยังไม่จบเพียงเท่านี้เจ้าแคว้นหลู่เมื่อทราบข่าวว่าตนเองถูกหลอกและสูญเสียโอกาสที่จะได้เป็นผู้บัญชาการเบื้องหลังแคว้นฉีย่อมไม่ยอมถอยทัพกลับไปมือเปล่าอย่างแน่นอนกองทัพแคว้นหลู่ที่มีกำลังพลนับหมื่นจะต้องเปิดศึกนองเลือดกับแคว้นฉีเพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีและบัลลังก์ให้กงจือจิวมหาสงครามระหว่างสองแคว้นกำลังจะระเบิดขึ้นและชะตากรรมของกวนจงผู้บังอาจยิงเกาทันเล็งปิดชีพประมุขของใหม่จะจบลงด้วยความตายตามที่ถูกอาฆาตไว้หรือไม่ท่านผู้ฟังครับเมื่อเจ้าแคว้นหลู่ทรงทราบความจริงว่าศพที่ทุกคนหลงเชื่อว่าตายไปแล้วกลับฟื้นคืนชีพและชิงตักหน้าขึ้นครองบัลลังก์แคว้นฉีไปได้อย่างหน้าตาเฉยพระองค์ก็ทรงกริ้วจนแทบจะพลิกแผ่นดินความโกรธแค้นที่ถูกเด็กหนุ่มลูบคมและฉีกหน้ากลางอากาศทำให้เจ้าแคว้นหลู่ขาดสติสั่งการให้กองทัพมหาศาลที่เตรียมมาเพื่อส่งเสด็จแปรสภาพเป็นกองทัพผู้รุกรานในทันทีบุกเข้าไปทะลวงกำแพงเมืองหลินจือให้ได้แย่งชิงบัลลังก์คืนมาให้กงจือจิวและตัดหัวกษัตริย์จอมปลอมนั่นมาสังเวยดาบของข้าเจ้าแคว้นหลู่แผดเสียงลั่นกองทัพหลู่เคลื่อนพลบุกประชิดชายแดนแคว้นฉีอย่างดุดันแต่ทว่าแคว้นฉีในเวลานี้ไม่ใช่แคว้นที่ไร้ผู้นำและแตกแยกเหมือนเมื่อหลายเดือนก่อนอีกต่อไปภายใต้การนำของฉีหวนกงกษัตริย์หนุ่มผู้เปี่ยมไปด้วยบารมีและความเด็ดขาดผนวกกับการวางกลศึกอันแยบยลของเป้าสุหยายอดกุนซือคู่ใจกองทัพฉีที่เพิ่งผ่านพ้นวิกฤตกลับมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างน่าประหลาดใจพวกเขามีเป้าหมายเดียวคือการปกป้องกษัตริย์องค์ใหม่และมาตุภูมิจากการรุกรานของต่างชาติสองกองทัพมหาอำนาจปะทะกันอย่างดุเดือดที่สมรภูมิเฉียนสือเสียงกลองรบดังกึกก้องกังวานไปทั่วหุบเขาทหารทั้งสองฝ่ายฟาดฟันกันจนเลือดนองแผ่นดินแต่ด้วยขวัญกำลังใจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกองทัพฉีที่สู้เพื่อปกป้องบ้านเมืองกลับฮึกเหิมและแข็งแกร่งกว่าทัพหลู่ที่สู้เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของเจ้านายเป้าสุหยานำทัพรถม้าศึกทะลวงค่ายของทัพหลู่จนแตกกระเจิงทหารหลู่ล้มตายเป็นเบื่อกองทัพที่เคยยิ่งใหญ่ต้องแตกพ่ายถอยร่นหนีตายกลับแคว้นหลู่อย่างไม่เป็นท่าความฝันที่จะเป็นผู้สร้างกษัตริย์ของเจ้าแคว้นหลู่พังทลายลงย่อยยับพร้อมกับซากศพของทหารนับหมื่นเมื่อได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดฉีหวนกงก็ไม่ปล่อยให้ศัตรูได้มีโอกาสหายใจพระองค์ไม่ได้สั่งให้ทัพฉีบุกข้ามพรมแดนไปทำลายล้างแคว้นหลู่แต่พระองค์เลือกใช้วิธีที่เจ็บแสบและเลือดเย็นกว่านั้นมากนั่นคือการใช้อำนาจต่อรองทางการทหารบีบคั้นจิตวิทยาผู้นำของฝ่ายตรงข้ามฉีหวนกงส่งราชสารประกาศสิทธิ์ผ่านทูตพิเศษไปยังเจ้าแคว้นหลู่เนื้อความในสารนั้นสั้นกระชับแต่แฝงไปด้วยรังสีอำมหิตที่ทำให้ผู้หลงระเริงอำนาจอย่างเจ้าแคว้นหลู่ถึงกับหลังสั่นสะท้านแคว้นฉีและแคว้นหลู่เป็นบ้านพี่เมืองน้องข้าไม่ปรารถนาจะให้เกิดสงครามยืดเยื้อแต่กงจือจิวคือผู้ก่อกบฏคิดแย่งชิงบัลลังก์อย่างไรก็ตามเขาคือพี่ชายร่วมสายโลหิตของข้ามิอาจทนเห็นเลือดของพี่ชายเปื้อนมือของข้าได้จงจัดการประหารชีวิตกงจือจิวเสียที่แคว้นหลู่ทูตแคว้นฉีเว้นจังหวะกวาดสายตามองเหล่าขุนนางแคว้นหลู่ที่ยืนตัวสั่นก่อนจะประกาศประโยคต่อไปด้วยเสียงดังก้องส่วนกวนจงมันบังอาจลอบสังหารข้ากำเริบเสบสารยิงเกาทันใส่หน้าอกของประมุขแห่งแคว้นฉีความแค้นนี้ไม่อาจชำระได้ด้วยดาบของผู้อื่นจงจับกวนจงใส่กรงขังนักโทษและส่งตัวเป็นๆกลับมาให้ข้าจะสับมันให้แหลกเป็นหมื่นๆชิ้นด้วยมือของข้าเอง
หากท่านเจ้าแคว้นหลู่ปฏิเสธแม้แต่ข้อเดียวกองทัพฉีที่กำลังรอคำสั่งอยู่ชายแดนจะบุกบดขยี้แคว้นหลู่ให้ราบเป็นหน้ากลองคำขาดของฉีหวนกงเปรียบเสมือนดาบที่จ่อคอหอยแคว้นหลู่เจ้าแคว้นหลู่ซึ่งบัดนี้ขวัญหนีดีฝ่อจากความพ่ายแพ้ในสงครามไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากต้องยอมจำนนพระองค์สั่งให้ทหารบุกเข้าไปจับกุมกงจือจิวเจ้าชายผู้โชคร้ายที่เคยฝันหวานถึงบัลลังก์มังกรบัดนี้ต้องจบชีวิตลงด้วยยาพิษและสายรัดคอในต่างแดนเป็นอันปิดฉากวาระสุดท้ายของพี่ชายผู้พ่ายแพ้ในเกมอำนาจอย่างน่าเวทนาส่วนกวนจงยอดกุนซือผู้เคยปราดเปรื่องบัดนี้ถูกริบอาวุธถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนเส้นเขื่องและถูกจับยัดใส่กรงไม้แคบๆบนรถม้าบรรทุกนักโทษเพื่อเตรียมส่งตัวกลับไปรับโทษทันที่แคว้นฉีสภาพของกวนจงในเวลานั้นดูอเนจอนาถยิ่งนักเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเนื้อตัวมอมแมมขมุกขอมอมใครต่อใครที่พบเห็นต่างก็สมเพศเวทนาและเชื่อมั่นว่าเมื่อขบวนนักโทษนี้เดินทางไปถึงเมืองหลินจือกวนจงจะต้องถูกทรมานอย่างแสนสาหัสและถูกสับเป็นชิ้นๆตามคำประกาศสิทธิ์ของฉีหวนกงอย่างแน่นอนแต่ทว่าท่ามกลางบรรยากาศที่สิ้นหวังและเงาของมัจจุราชที่ตามติดอยู่เบื้องหลังกวนจงกลับไม่มีท่าทีหวาดกลัวหรือทุรนทุรายเลยแม้แต่น้อยเขานั่งขัดสมาธิอยู่ในกรงไม้ที่โยกคลอนไปตามจังหวะของล้อรถแววตาของเขายังคงสงบนิ่งลุ่มลึกและเต็มไปด้วยประกายแห่งปัญญากวนจงรู้ดีว่าฉีหวนกงเป็นคนผูกใจเจ็บและโกรธเกลียดเขาจนเข้ากระดูกดำจากรอยแค้นของลูกเก่าทันแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้เช่นกันว่าเป้าซูหยาสหายรักของเขาบัดนี้ได้กลายเป็นมือขวาคนสำคัญของกษัตริย์องค์ใหม่ไปแล้วตลอดการเดินทางอันยาวนานและแสนทุรกันดารกลับสู่แคว้นฉีกวนจงไม่ได้สวดมนต์อ้อนวอนต่อฟ้าดินไม่ได้คร่ำครวญถึงความตายที่รออยู่เบื้องหน้าแต่เขากลับแต่งบทเพลงและร้องเพลงไปตลอดทางเป็นบทเพลงที่พรรณนาถึงอุดมการณ์ความรักชาติและวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ในการปกครองแผ่นดินเสียงร้องของเขาดังกังวานก้องไปทั่วหุบเขาทำเอาเหล่าทหารยามที่คุมตัวเขามาถึงกับต้องหยุดฟังด้วยความทึ่งกวนจงกำลังเดิมพันด้วยชีวิตของตนเองเขาเชื่อมั่นในสายตาและสติปัญญาของเป้าสุหยาเขาเชื่อว่าเพื่อนรักจะมองทะลุผ่านความโกรธแค้นส่วนตัวของฉีหวนกงและมองเห็นคุณค่าของตัวเขาที่สามารถพลิกชะตาแคว้นฉีได้เมื่อขบวนรถม้ากรงขังเคลื่อนตัวเข้าใกล้เขตแดนเมืองหลินจือบรรยากาศก็ยิ่งทวีความตึงเครียดถึงขีดสุดประชาชนชาวแคว้นฉีต่างพากันมายืนมุงดูสองข้างทางรอชมโฉมหน้านักโทษประหารผู้บังอาจยิงเกาทันใส่เจ้าแคว้นของพวกเขาและที่หน้าประตูเมืองนั่นเองขบวนทหารเกียรติยศของแคว้นฉีก็ยืนตั้งแถวรอรับอยู่โดยมีเป้าสุหยาผู้เป็นเสนาบดีใหญ่ขี่ม้านำหน้าขบวนมารอรับกงล้อนักโทษด้วยตนเองวินาทีที่2เพื่อนรักได้สบตากันอีกครั้งคนหนึ่งนั่งอยู่บนหลังม้าสวมชุดขุนนางชั้นสูงผู้ทรงเกียรติอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ในกรงไม้สวมชุดนักโทษสกปรกสายตาของเป้าสุหยาเต็มไปด้วยความตื้นตันระคนเศร้าหมองในขณะที่กวนจงเพียงแค่ส่งยิ้มบางๆให้ที่มุมปากราวกับจะบอกว่าชะตาชีวิตของข้าฝากไว้ในมือเจ้าแล้วสหายรักเป้าสุหยาจะสามารถโน้มน้าวให้ฉีหวนกงกษัตริย์ผู้มีอีโก้สูงเสียดฟ้ายอมละทิ้งความแค้นฝังหุ่นแล้วไว้ชีวิตคนที่เกือบจะสังหารตนเองได้อย่างไรบทสนทนาที่กำลังจะเกิดขึ้นในท้องพระโรงจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แคว้นฉีผงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของแผ่นดินได้อย่างปาฏิหาริย์ท่านผู้ฟังครับในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาติมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักถูกทดสอบด้วยอำนาจและความตายเสมอสำหรับเป้าสุหยาและกวนจงการทดสอบนั้นได้มาถึงจุดสูงสุดณชายแดนของแคว้นฉี
ทันทีที่ขบวนรถบรรทุกนักโทษเดินทางข้ามพรมแดนเข้าสู่เขตแคว้นฉี เป้าสุหยาซึ่งควบม้ามารอรับอยู่ก่อนแล้วไม่ได้แสดงท่าทีหยิ่งพยองของผู้ชนะเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามทันทีที่เขาเห็นสภาพอันน่าเวทนาของกวนจงสหายรักที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในกรงไม้แคบๆเป้าสุหยาก็รีบกระโดดลงจากหลังม้าวิ่งเข้าไปสั่งให้ทหารรักษาการทุบกรงไม้นั้นทิ้งทันทีท่านเสนาบดีทำเช่นนี้ไม่ได้นะขอรับกวนจงเป็นนักโทษประหารที่นายท่านรับสั่งให้ส่งตัวเป็นๆเข้าเมืองหลวงนายทหารแคว้นหลู่ที่คุมตัวมาพยายามทักท้วงเป้าสุหยาตวาดกลับด้วยแววตาเฉียบขาดแผ่นดินนี้คือแคว้นฉีข้าคือเสนาบดีแห่งแคว้นฉีกวนจงคือคนของแคว้นฉีข้าจะรับผิดชอบชีวิตของเขาเองเป้าสุหยาเป็นผู้ลงมือปลดโซ่ตรวนอันหนักอึ้งออกจากข้อมือและข้อเท้าของกวนจงด้วยตนเองเขานำเสื้อผ้าชุดใหม่ที่สะอาดสะอ้านมาให้สหายรักเปลี่ยนสั่งให้จัดเตรียมน้ำล้างหน้าและอาหารเลิศรสมาบำรุงกำลังกวนจงมองดูการกระทำของเพื่อนรักด้วยความตื้นตันใจเขาไม่ได้กล่าวคำขอบคุณใดๆออกมามีเพียงรอยยิ้มบางๆและสายตาที่สื่อสารกันอย่างลึกซึ้งสายตาที่บอกว่าข้าเชื่อใจเจ้าเสมอเป้าสุหยาให้กวนจงขึ้นไปนั่งบนรถม้าคันงามของตนเองและเดินทางเข้าสู่เมืองหลวงหลินจืออย่างเงียบๆโดยให้กวนจงพักรออยู่ที่จวนของตนส่วนตัวเขาเองรีบมุ่งหน้าเข้าสู่ท้องพระโรงเพื่อเผชิญหน้ากับพายุอารมณ์ที่รุนแรงที่สุดของประมุขแห่งแคว้นภายในท้องพระโรงอันโออาฉีหวนกงประทับอยู่บนบัลลังก์มังกรใบหน้าของพระองค์ทำมึนถึงรังสีอำมหิตแผ่ซ่านจนไม่มีขุนนางคนใดกล้าปริปากทันทีที่เห็นเป้าสุหยาเดินเข้ามาฉีหวนกงก็ผุดลุกขึ้นยืนด้วยความแค้นที่อัดอั้นมานานเป้าสุหยาขบวนนักโทษจากแคว้นหลู่มาถึงแล้วใช่หรือไม่รีบนำตัวไอ้โจรชั่วกวนจงเข้ามาลากไส้ที่หน้าบัลลังก์เดี๋ยวนี้ข้าจะใช้มีดแล่เนื้อมันทีละชิ้นชำระแค้นที่มันบังอาจง้างเกาทันหมายจะปลิดชีพข้าลูกธนูดอกนั้นยังคงทิ้งรอยช้ำไว้ที่กลางอกข้าไม่มีวันให้อภัยมันเด็ดขาดเสียงตะโกนของฉีหวนกงดังก้องกังวานบรรดาขุนนางต่างพากันก้มหน้าหมอบกราบแต่เป้าสุหยากลับยืนหยัดอย่างมั่นคงเขาก้าวออกไปเบื้องหน้าประสานมือคำนับก่อนจะค่อยๆคุกเข่าลงบนพื้นหินอ่อนอย่างหนักแน่นในท่านข้าน้อยเป้าสุหยาขอเอาหัวเป็นประกันขอพระองค์ทรงโปรดระงับโทสะและไว้ชีวิตกวนจงด้วยเถิดพะยะค่ะคำขอนั้นเปรียบเสมือนการสาดน้ำมันลงบนกองไฟฉีหวนกงเบิกพระเนตรกว้างกระทืบพระบาทด้วยความพิโรธสุดขีดเจ้าพูดบ้าอะไรออกมาเป้าสุหยาเจ้าเป็นกุนซือของข้าเป็นอาจารย์ของข้าเจ้าเห็นกับตาว่ามันเกือบจะฆ่าข้าตายที่ช่องเขานั่นเจ้าจะให้ข้าไว้ชีวิตศัตรูที่หมายหัวข้าอย่างนั้นหรือเจ้าเห็นแก่มิตรภาพเก่าๆจนลืมความภักดีต่อข้าไปแล้วเป้าสุหยาเงยหน้าขึ้นสบตากับประมุขผู้เกรี้ยวกราดด้วยแววตาที่สงบนิ่งและเปี่ยมด้วยปัญญานายท่านโปรดฟังข้าน้อยสักครั้งสุนัขล่าเนื้อย่อมเห่าๆใส่ผู้ที่ไม่ใช่นายของมันเสมอในวันนั้นกวนจงคือกุนซือของกงจือจิวนายของเขาคือกงจือจิวเขาย่อมต้องทำทุกวิถีทางเพื่อสังหารศัตรูของนายตนนั่นไม่ใช่ความแค้นส่วนตัวแต่มันคือความภักดีขั้นสูงสุดต่างหากเล่าพะยะค่ะลองคิดดูสิพะยะค่ะหากวันนี้นายท่านอภัยโทษและชุบเลี้ยงเขาเป็นเจ้านายคนใหม่กวนจงผู้นี้แหละที่จะหันเกาทันและสติปัญญาของเขาไปเข็นฆ่าศัตรูทั่วทั้งแผ่นดินเพื่อปกป้องท่านชี้หวนกงชะงักไปเล็กน้อยเหตุผลของเป้าสุหยาแทงทะลุอารมณ์โกรธของพระองค์แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จะลบรอยแค้นฝังลึกได้ถึงกระนั้นข้าก็มีเจ้าอยู่แล้วทั้งคนแคว้นฉีของเรามีเป้าสุหยาผู้ปราดเปรื่องมีขุนนางตระกูลเก่าและตระกูลกัวที่จงรักภักดีข้าไม่เห็นความจำเป็นอันใดที่จะต้องใช้คนทรยศอย่างมันมาบริหารบ้านเมืองฉีหวนกงโต้กลับอย่างดื้อดึงและนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์วินาทีที่เป้าสุหยาตัดสินใจงัดสุดยอดคัมภีร์แห่งการโน้มน้าวใจออกมาใช้เขาทิ้งไพ่ใบสุดท้ายที่กระแทกเข้ากลาง
อีโก้และความทะเยอทะยานของประมุขหนุ่มอย่างจังนายท่านเป้าสุหยาปรับน้ำเสียงให้ลุ่มลึกและดังกังวานไปทั่วท้องพระโรงหากปณิธานของท่านคือการเป็นเพียงเจ้าแคว้นฉีผู้ปกครองดินแดนริมทะเลให้อยู่รอดปลอดภัยไปวันๆเช่นนั้นข้าน้อยเป้าสุหยาและขุนนางที่มีอยู่ย่อมเพียงพอที่จะรับใช้ท่านได้เป้าสุหยาเว้นจังหวะปล่อยให้ความเงียบเข้าครอบงำก่อนจะตอกย้ำประโยคที่เปลี่ยนโลกทั้งใบแต่หากปณิธานของนายท่านยิ่งใหญ่กว่านั้นหากท่านปรารถนาที่จะเป็นป้าจู่เจ้าธิราชผู้รวบรวมแผ่นดินตรงง้วนที่แตกแยกให้เป็นหนึ่งเดียวผู้กวัดแกว่งดาบจัดระเบียบราชวงศ์โจผู้นำที่กษัตริย์นับร้อยแคว้นต้องก้มหัวสิโรราบหากความฝันของท่านยิ่งใหญ่ถึงเพียงนั้นแผ่นดินนี้มีเพียงกวนจงผู้เดียวเท่านั้นที่จะบันดาลสวมมงกุฎแห่งป้าจู่ลงบนศีรษะของท่านได้ปราศจากกวนจงแคว้นฉีก็เป็นได้แค่แคว้นเศรษฐีแต่ไม่มีวันได้เป็นมหาอำนาจของโลกคำว่าป้าจู่หรือเจ้าธิราชเปรียบเสมือนมนต์สะกดที่ตรึงร่างของฉีหวนกงให้หยุดนิ่งแววตาที่เคยลุกโชนด้วยไฟแค้นบัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นประกายแห่งความทะเยอทะยานอันไร้ขีดจำกัดฉีหวนกงเป็นผู้นำที่กระหายความยิ่งใหญ่พระองค์รู้ดีว่าสิ่งที่เป้าสุหยาพูดนั้นคือความจริงเป้าสุหยาเก่งกาจเรื่องการบริหารจัดการและยึดมั่นในคุณธรรมแต่กวนจงคืออัจฉริยะผู้เจนจบทั้งการเมืองเศรษฐกิจและการทหารฉีหวนกงหลับพระเนตรลงพระองค์กำลังทำสงครามที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตนั่นคือสงครามภายในจิตใจตนเองการต่อสู้ระหว่างความแค้นส่วนตัวกับความสำเร็จของชาติบ้านเมืองเวลาผ่านไปเนิ่นนานราวกับโลกหยุดหมุนบรรดาขุนนางต่างกลั้นหายใจลุ้นระทึกในที่สุดฉีหวนกงก็ลืมพระเนตรขึ้นพระองค์ถอนหายใจยาวความโกรธเกรี้ยวทั้งหมดมาลายหายไปสิ้นทิ้งไว้เพียงความเด็ดเดี่ยวของยอดผู้นำที่แท้จริงพระองค์ก้าวลงจากบัลลังก์มังกรเดินตรงเข้าไปประคองเป้าสุหยาให้ลุกขึ้นเป้าสุหยาข้าเกือบจะปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายอนาคตของแคว้นฉีเสียแล้วหากไม่มีคำเตือนสติของเจ้าข้าคงเป็นได้แค่กษัตริย์ผู้โง่เขลาไปอัญเชิญท่านกวนจงเข้ามาพบข้าจะล้างแค้นเขาด้วยการบังคับให้เขารับใช้แคว้นฉีไปจนชั่วชีวิตเมื่อกวนจงถูกเชิญตัวเข้ามาในท้องพระโรงแทนที่ฉีหวนกงจะชักกระบี่ออกมาบั่นคอพระองค์กลับเดินเข้าไปหากวนจงด้วยรอยยิ้มทรงปลดชุดคลุมกันหนาวของพระองค์เองคลุมลงบนไหล่ของอดีตศัตรูแล้วโค้งคำนับอย่างนอบน้อมท่านกวนจงอดีตที่ผ่านมาข้าขอฝังมันไว้ณวันนี้บัดนี้แผ่นดินฉีต้องการสติปัญญาของท่านข้าขอแต่งตั้งให้ท่านเป็นอัครมหาเสนาบดีควบคุมอำนาจบริหารทั้งหมดของแคว้นฉีขอท่านจงทุ่มเทแรงกายแรงใจช่วยข้าสร้างแคว้นฉีให้เกรียงไกรเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินตรงง้วนด้วยเถิดกวนจงผู้ซึ่งเตรียมใจตายมาตลอดทางถึงกับน้ำตาคลอเบ้าเขาคุกเข่าลงกราบแนบพื้นหินอ่อนไม่ใช่เพราะหวาดกลัวอำนาจแต่เพราะสิโรราบต่อพระทัยอันกว้างใหญ่ไพศาลของฉีหวนกงและนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาสุดยอดทีมบริหารที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์จีนก็ได้ถือกำเนิดขึ้นการผนึกกำลังของฉีหวนกงกษัตริย์ผู้ทรงบารมีเป้าสุหยายอดนักบุคลากรผู้เสียสละและกวนจงอัจฉริยะนักปฏิรูปได้พลิกโฉมแคว้นฉีจากแคว้นที่บอบช้ำจากสงครามกลางเมืองให้ก้าวทะยานขึ้นเป็นสุดยอดมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของแผ่นดินและสถาปนาฉีหวนกงขึ้นเป็นป้าจู่หรือเจ้าธิราชองค์แรกแห่งยุคชุนชิวอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาท่านผู้ฟังครับอย่างไรก็ตามในพงศาวดารบางฉบับได้มีการบันทึกเกร็ดประวัติศาสตร์ในฉากนี้ที่แตกต่างและทรงพลังยิ่งกว่าเอาไว้ด้วยนะครับจากที่เราเล่าว่าเป้าสุหยาเป็นผู้ไปปลดโซ่ตรวนให้กวนจงในอีกหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งได้บรรยายถึงความใจกว้างของฉีหวนกงไว้ว่าฉีหวนกงไม่เพียงแต่อนุมัติอภัยโทษ
แต่พระองค์ทรงกระทำในสิ่งที่กษัตริย์น้อยคนนักจะกล้าทำทรงมีรับสั่งให้จัดเตรียมขบวนเสด็จอย่างยิ่งใหญ่พระองค์ทรงส่งน้ำชำระกายเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นชุดพิธีการเต็มยศและเสด็จออกไปต้อนรับกวนจงด้วยพระองค์เองถึงชานเมืองหลินจือทรงใช้พระหัตถ์ปลดโซ่ตรวนให้อดีตศัตรูด้วยพระองค์เองซึ่งไม่ว่าประวัติศาสตร์ฉากนี้จะเกิดขึ้นในรูปแบบใดบทสรุปที่แท้จริงก็คือการแสดงออกถึงพระทัยอันกว้างใหญ่ดุจมหาสมุทรที่พลิกชะตาจากมือสังหารให้กลายเป็นมังกรคู่บัลลังก์ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับท่านผู้ฟังครับการให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนได้เปลี่ยนศัตรูคู่อาฆาตให้กลายเป็นหมากตัวสำคัญที่จะสถาปนาจักรวรรดิฉีให้เกรียงไกรแต่นี่คือจุดเริ่มต้นที่สวยงามจริงๆหรือเปล่าแต่สำหรับช่อง Timeless Epic เรื่องราวไม่ได้จบแค่ในพงศาวดารฉากหน้าครับถ้าคุณคิดว่าการที่ฉีหวนกงยอมให้อภัยกวนจงเป็นเพียงเรื่องของความเมตตาหรือใจกว้างผมบอกเลยว่าคุณกำลังมองข้ามหมากกลทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนที่สุดไปครับทำไมยอดผู้นำถึงต้องยอมเสี่ยงชีวิตจ้างคนที่เคยจะยิงธนูเจาะหัวใจตัวเองและเบื้องหลังการเสียสละตำแหน่งเบอร์หนึ่งของเป้าซูหยามันซ่อนกลยุทธ์รักษาอำนาจไว้อย่างไรอย่าเพิ่งกดออกจากคลิปนี้นะครับเพราะต่อจากนี้ผมจะพาทุกท่านไปถอดรหัสเจาะลึกถึงวิชาทลายอีโก้ผู้นำและเทคนิคการบริหารจัดการคนเก่งที่ดื้อรั้นระดับอัจฉริยะซึ่งคุณสามารถนำไปปรับใช้ในการคัดเลือกทีมงานหรือบริหารคนในองค์กรได้ทันทีแต่ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์สุด Exclusive นี้หากคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นลึกซึ้งและได้แง่คิดคมๆแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสนับสนุนให้ทีมงาน Timeless Epic มีกำลังใจทำผลงานระดับ Masterpiece ต่อไปนะครับส่วนใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ลองคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่าถ้าเป็นคุณจะกล้าจ้างคนที่เคยลอบสังหารคุณมาเป็น CEO บริหารบริษัทของคุณไหมเอาล่ะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปถอดรหัสยอดคนในช่วง Exclusive Analysis กันเลยครับท่านผู้ฟังครับเรื่องราวการพลิกขั้วอำนาจและการให้อภัยระหว่างฉีหวนกงและกวนจงไม่ใช่แค่นิยายปรัมปราที่แต่งขึ้นเพื่อเชิดชูคนดีแต่มันคือเคสสตั๊ดดี้ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลและศิลปะการใช้คน Talent Acquisition ที่ทรงพลังที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกเลยครับหากเรามองแคว้นฉีเป็นบริษัทที่เพิ่งผ่านวิกฤตความขัดแย้งภายในมาหมาดๆฉีหวนกงก็คือ CEO คนใหม่ที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งส่วนเป้าซูหยาก็คือ Co-founder หรือผู้ร่วมก่อตั้งที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาตั้งแต่บริษัทตั้งไข่เรามาถอดรหัส2บทเรียนธุรกิจที่ซ่อนอยู่ในมหากาพย์ตอนนี้กันครับ Exclusive 1 ทลายอีโก้ผู้นำศิลปะการใช้คนของฉีหวนกงคำถามที่ท้าทายที่สุดในเรื่องนี้คือศิลปะการใช้คนทำไมผู้นำที่ยิ่งใหญ่ถึงกล้าจ้างอดีตศัตรูที่เก่งกว่าตัวเองมาบริหารลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้ามีพนักงานหรือคู่แข่งคนหนึ่งเคยลอบแทงข้างหลังคุณเคยแย่งลูกค้าคนสำคัญของคุณไปหรือเคยด่าทอคุณอย่างเสียหายแล้ววันหนึ่งคุณมีอำนาจชี้เป็นชี้ตายเขาได้สัญชาตญาณดิบของมนุษย์ร้อยทั้งร้อยย่อมเลือกที่จะแก้แค้นและกำจัดคนคนนั้นทิ้งไปให้พ้นหูพ้นตาแต่ฉีหวนกงทำในสิ่งที่ผู้นำระดับธรรมดาทำไม่ได้นั่นคือการแยกความเจ็บปวดส่วนตัวออกจากเป้าหมายขององค์กรจุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ที่การตั้งคำถามของเป้าซูหยาที่ว่าเป้าหมายสูงสุดของนายท่านคืออะไรหากเป้าหมายคือ Survival แค่เอาตัวรอดการเป็นแค่เจ้าแคว้นฉีใช้งานลูกน้องที่จงรักภักดีแต่ฝีมือปานกลางก็เพียงพอแล้วเปรียบเสมือนธุรกิจ SME ที่เน้นความสบายใจใช้คนในครอบครัวหรือคนสนิทบริหารงานแต่หากเป้าหมายคือ Market Leader การเป็นเบอร์หนึ่งของวงการจะเป็นป้าจู่
หรือเจ้าธิราชผู้ยิ่งใหญ่คุณไม่สามารถใช้แค่คนดีที่ไว้ใจได้แต่คุณต้องใช้คนเก่งระดับอัจฉริยะแม้ว่าคนคนนั้นจะเคยเป็นศัตรูของคุณก็ตามบทเรียนสำหรับ CEO และผู้บริหารในยุคนี้คืออย่าปล่อยให้อีโก้บังตาจนมองไม่เห็นเพชรผู้นำที่แท้จริงต้องกล้าดึงคนเก่งเข้ามาร่วมทีมกล้าที่จะทำงานกับคนที่มีความคิดเห็นขัดแย้งกับเรากล้าทำงานกับคนที่มีรอยแผลต่อกันหากประเมินแล้วว่าวิสัยทัศน์และความสามารถของเขาจะทำให้พายของบริษัทใหญ่ขึ้นการยอมกลืนเลือดตัวเองในวันนี้คือการซื้ออนาคตที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าครับ Exclusive 2 เป้าสุหยาสุดยอด A Player ที่ทุกบริษัทตามหาเวลาเราอ่านพงศาวดารเรามักจะยกย่องกวนจงว่าเป็นยอดกุนซือหรือยกย่องฉีหวนกงว่าเป็นยอดผู้นำแต่คนที่ควรได้รับการปรบมือดังที่สุดในเรื่องนี้กลับเป็นชายที่ยอมถอยมายืนเป็นเบอร์2อย่างเป้าสุหยาครับในโลกแห่ง Corporate Politics เป้าสุหยาคือตัวแทนของพนักงานระดับ A Player ที่บริษัทระดับโลกทุกแห่งปรารถนาลองคิดดูนะครับเป้าสุหยาคือคนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจพากษัตริย์หนุ่มลี้ภัยระหกระเหินเสี่ยงตายวางแผนแกล้งตายจนชิงบัลลังก์มาได้สำเร็จเมื่อชนะศึกตำแหน่งอัครมหาเสนาบดี CEO/MD ควรจะเป็นของเขา 100% โดยไม่มีใครกล้าขัดขานแต่วินาทีที่อำนาจสูงสุดมากองอยู่ตรงหน้าเป้าสุหยากลับทำสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดนั่นคือการทำ self reflection การประเมินตนเองอย่างซื่อสัตย์เขาประเมินความสามารถของตัวเองเทียบกับกวนจงและยอมรับความจริงว่าตัวเขาเองนั้นเป็นคนเถนตรงเกินไปแยกแยะดีชั่วชัดเจนเกินไปซึ่งเป็นข้อดีของผู้ตรวจการแต่ไม่ใช่คุณสมบัติของนักบริหารรัฐกิจที่ต้องมีความยืดหยุ่นสูงแบบกวนจงบทเรียน Corporate ปัญหาใหญ่ของหลายองค์กรคือคนเก่าแก่ที่อยู่มานานมักจะยึดติดกับเก้าอี้และตำแหน่งหวาดระแวงคนใหม่ที่เก่งกว่าจะมาแย่งผลงานจนทำให้องค์กรไปไม่ถึงจุดสูงสุดแต่เป้าสุหยาคือแบบอย่างของคนที่มองเห็นภาพใหญ่เขารู้ว่าถ้าเขานั่งเก้าอี้เบอร์1แคว้นฉีจะเจริญในระดับ1แต่ถ้าให้กวนจงนั่งเบอร์1แคว้นฉีจะกลายเป็นมหาอำนาจของโลกการยอมสละอีโก้ของเป้าสุหยาการกล้าเอาหัวเป็นประกันเพื่อดึงคนเก่งมาร่วมทีมและการยอมเป็นเบอร์2เพื่อสนับสนุนเพื่อนรักคือศิลปะขั้นสูงสุดของการเป็นทีมเพลเยอร์ที่ทำให้สุดยอดทีมบริหารชุดนี้กลายเป็นตำนานที่ไร้เทียมทานครับและนี่คือความยิ่งใหญ่ที่เริ่มต้นจากการให้อภัยและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลครับแต่ท่านผู้ฟังครับการได้ยอดกุนซืออย่างกวนจงมาบริหารแคว้นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นใน EP ต่อไปเตรียมพบกับความตื่นตะลึงของรัฐบุรุษกวนจงการปฏิรูปแคว้นฉีสู่มหาอำนาจเบอร์1เราจะได้เห็นวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจที่ล้ำหน้าไปไกลถึง 2,500 ปีกวนจงใช้นโยบายโซนนิ่งแบบผู้ว่ามหานครยุคใหม่และที่เดือดที่สุดคือเขาใช้สงครามการค้า Trade War และกลยุทธ์กว้านซื้อกวางเพื่อทำลายเศรษฐกิจศัตรูจนย่อยยับโดยไม่ต้องใช้ทหารแม้แต่คนเดียวนี่คือปรมาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์คนแรกของโลกที่นักธุรกิจยุคนี้ต้องคารวะห้ามพลาดเด็ดขาดในมหากาพย์เลียดก๊ก EP 4 ครับหากชอบเนื้อหาที่เจาะลึกทะลุประวัติศาสตร์แบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับว่าระหว่างคนเก่งแต่เคยหักหลังเรากับคนซื่อสัตย์แต่ฝีมือธรรมดาคุณในฐานะผู้นำจะเลือกใช้งานใครแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ